บ้านมาก็ลมลื่นมากนะครับอยู่กลางเมืองแล้วก็แต่ว่าต้นไม้เยอะแล้วก็จะมีรถโผล่มาตามจุดต่างๆก็น่ารักดีนะคนชอบรถนี่เวลาสร้างบ้านแล้วบิวอินการาจเข้าไปเนี่ยมันจะเท่กว่ามาทำที่หลังนอกจากที่คุณเยอะมากๆแล้วก็สร้างไปเรื่อยๆเนี่ยก็อีกแบบหนึ่งเนาะอันนี้ก็จะแมนเคฟนิดๆก็จะมีเนี่ยโต๊ะพูมีเบนช์ทำงานนะครับเป็นเรื่องเป็นราวซึ่งอันนี้ผมก็แอบดูอยู่นะอยากมีบ้างจังไอ้เบนช์ทำงานเนี่ยเพราะตอนนี้เวลาทำงานใช้นั่งกับพื้นปูกระดานหรือพิมพ์ก็ออกจะเขินๆนิดนึงเต้นอูดูโอ Power by Tross Midas Window Film สวัสดีครับเต้นอูดูโอวันนี้เรามาบุกโรงรถเพื่อนจากคราวที่แล้วที่เราเคยบุกโรงรถเราเองอูดูไปแล้ววันนี้เราฟีดแบ็กดีเราก็มาลงรถริชาร์ดคนริชาร์ดเพื่อนของเราซึ่งริชาร์ดได้อยู่เลนไดรฟ์มานานแล้วตั้งแต่ยุคบุกเบิกจริงๆมาตั้งแต่สมัยเมื่อก่อนคลาสสิกคาร์ใช่เล่นรถคลาสสิกด้วยกันมาก่อนแล้วก็มาต่อด้วยกันมาเรื่อยๆอย่างเหนียวแน่นไม่เข็ดครับไม่เข็ดเขาก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้วครับเขาก็มีวิชาก็มีวิชาครับก็มีวันนี้เราจะมาคุยเรื่องรถแล้วก็เรื่องรถของริชาร์ดแล้วก็มีน่าสนใจอยู่หลายคันมีเรื่องราวสตอรี่อยู่หลายคันเนาะวันนี้ริชาร์ดถามว่าทำไมถึงชอบรถคลาสสิกก่อนมาง่ายๆทำไมถึงชอบรถเลยโอ้ชอบรถนี่ได้มาจากพ่อพี่พ่อผมชอบรถมากๆก็ชอบขับรถ BM ชอบแต่สมัยก่อนเมืองไทยไม่ค่อยมีรถอิมพอร์ตเท่าไหร่ก็โชคดีที่บ้านก็มี BM อยู่บ้างแล้วมันเป็นรถที่ขับสนุกเป็น driver's car ก็ได้แต่นั่งรถ BM ตั้งแต่ตอนเด็กๆก็เลยทำให้ชอบรถแล้วก็เหมือนกับที่บ้านก็ไม่ค่อยขายรถอะพี่พอมีรถปุ๊บก็คือใช้ไปเรื่อยๆพอรุ่นใหม่ออกมาอยากได้รุ่นใหม่ก็ซื้อคันใหม่ไอ้คันเก่าก็เหมือนเสียดายก็ยังเก็บไว้อยู่พอเก่าแป๊บนึงก็ไปซ่อมใหม่มันก็กลายเป็นรถคลาสสิกพอเป็นรถคลาสสิกก็เลยเหมือนมีรถคลาสสิกอยู่ในบ้านมาตลอดกลายเป็นคอลเลกชันไปแต่ผู้ใหญ่สมัยนั้นเนี่ยลิต้าผมอายุไล่ๆกันอาจจะเด็กกว่าพี่เยอะแต่ว่ารุ่นนั้นเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยถ้าเขาซิ่งๆหน่อยเขาจะขับ BM กันใช่เพราะสมัยนั้นมันไม่มีแล้วมันมีเบนซ์มันก็จะรู้สึกมันหรูใช่ไหมสมัยก่อนผู้ใหญ่หน่อย BM ก็รู้สึกว่ามันสปอร์ตก็เพราะผมก็เหมือนสไตล์เนี้ยคือพ่อก็ชอบรถแล้วพ่อชอบ BM ก็มาใน BM แล้วก็มาใส่พ่อพี่จะชอบรถประหลาดเมื่อก่อนนี้ชอบแลนเซียอัลฟาแล้วก็ให้แม่ขับแม่ก็จะบ่นเพราะจะพังตลอดแล้วรถคันแรกจริงๆที่ริชาร์ดที่แบบว่าเป็นรถคลาสสิกที่ใช้หรือซื้อคือคันไหนถ้าใช้เนี่ยก็คือรถของพ่อไอ้ผมมีซีรีส์ 7E23 เดี๋ยวไปดูก็คืออยู่ในบ้านมาตลอดเราก็ได้ขับมาเรื่อยๆคันนั้นนี่ซื้อแต่ป้ายแดงไม่ใช่ครับเพราะสมัยก่อนมันเอาป้ายแดงเข้าไม่ได้แต่พอดีตอนนั้นน่ะพ่อมีเพื่อนเป็นทูตสั่งรถคันนี้มาเป็นรถ personal car เขาก็เก็บไว้อยู่ประมาณ2ปีหลังจากนั้นเขามาขายให้ก็เลยมีคันนี้ซึ่งเป็นก็เกือบก็ไม่ได้ป้ายแดงทีเดียวได้มาประมาณแบบ3-4 หมื่นโลอะไรประมาณเนี้ยฮะคันนั้นปีอะไรปี80ครับในสมัยนั้นรถอิมพอร์ตเนี่ยมันไม่มีศูนย์แทบจะไม่มีมันไม่มีศูนย์โลมันต้องรถยูสทั้งนั้นใช่จนถึงปี89ไม่ใช่พี่รถใหม่ไม่สามารถอิมพอร์ตเข้ามาได้ยกเว้นว่าจะเป็นรถทูตหรือว่าใช่แล้วก็มาขายต่อแล้วคือใช้ไปเกินกี่ปีแต่รถทูตเนี่ยจำได้ว่าทูตเนี่ยเอามีสิทธิ์เอาเข้ามา1คันแล้วก็จะเอากลับหรือไม่เอากลับก็ได้ก็ขายอะไรก็ได้ก็ถึงมีรถทูตกันอะไรเงี้ยสิ่งที่ริชาร์ดมีเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายเพราะว่าจับต้นชนปลายไม่ถูกอ่ะเดินเข้ามาในตลาดเนี่ยจับแนวไม่ได้เลยอะไรเนี่ยมีทุกอย่างมันจะให้ตอบว่าไงดีพี่ก่อนที่จะซื้อแต่คันผมคิดเยอะนะพี่จะซื้อแต่ในสิ่งที่เหมือนชอบอาจจะชอบตอนเด็กๆหรือว่าพอโตขึ้นมาแล้วเราเห็นว่ามันสวยบางคันไม่เคยคิดเลยว่าจะอยากได้แต่พอเริ่มหาข้อมูลปรึกษาเพื่อนนู่นนี่นั่นเขาก็แนะนำอย่างมินิเนี่ยหน้ามันเป็นอย่างเงี้ยผมตอนแรกอยากได้มินิธรรมดาผมก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่เขารู้เรื่องมินิดีก็ไปปรึกษาเขาบอกเฮ้ยถ้าจะเล่นเล่นตัวนี้เพราะมันแปลกมันไม่ค่อยมันมีอันเดียวแล้วมันผลิตมาไม่ได้เยอะเท่าไหร่คนที่เคยซื้อรุ่นที่หน้าตาแบบเนี้ยเขาก็ไปแปลงเป็นหน้าตามินิธรรมดากันหมดดังนั้นเนี่ยมันจะมีน้อยแรขึ้นเรื่อยๆแล้วไปประมาณหน้าตามันก็กวนดีก็เลยก็ชอบดีพี่นี่มันเรียกว่าอะไรนะมีชื่อขับแมนแล้วก็หรือยังไงเราบางที
ชอบ Porsche เพราะเป็นรถที่ขับสนุกมากแต่ว่าบางทีเราขับสนุกไปภรรยาก็บ่นลูกก็ไม่ค่อยแฮปปี้ในบางทีก็เลยหลังๆมาก็เลยไปซื้อเบนซ์พอสมควรพี่มันเล่นเบนซ์เพราะว่าขับสบายไปเรื่อยๆไกลไปเรื่อยๆไม่ต้องไม่พูดปราดเท่าไหร่นั่นก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือริชาร์ดนี่ก็มี RBB เหมือนกันใช่พี่2 คันเนี่ย2 คันจำได้ว่าไอ้คันทาก้าเนี่ยเป็นคันที่3เป็นคันที่3ของประเทศไทยใช่ครับเป็นคันที่พี่ชินจะใช้เป็นรถที่นากายมาทำตอนเปิดอู่ใหม่2 คันแรกทำอยู่ใต้ตึกใช่แล้วก็คันนี้ก็คือเป็นรถของพี่พอเก่าแล้ววนกับพี่แล้วพี่ชินก็บอกเนี่ยคันนี้จะให้นากายทำแล้วผมไปเห็นรถพี่โต้งอ่ะไอ้RWคันที่2ของประเทศไทยแล้วก็เห็นแล้วชอบมากสวยมากก็บอกพี่ชินเราอยากได้คันนึงพี่ชินบอกนี่ไงเอาไหมคันนี้ยังไม่มีเจ้าของทาก้าเนี่ยทาก้าแต่ว่าเป็นทาก้าที่ทำมาแล้วสวยนะเพราะว่าปกติแล้วทาก้าที่เห็นมันทำมันชอบใส่ปกใส่ปีกแล้วมันจะดูลายทาก้ามันสีทาก้ามันเหมือนอาหารรสจัดแล้วอ่ะไปเติมปรุงเยอะๆแล้วมันเละมันเละแต่ว่าพอคลีนแล้วมันจะสวยคือเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นว่าริชาร์ดเป็นรถหลากหลายมากนะอย่างบางคนเนี่ยเราไปคุยกับเขาก็จะมีแนวเขาริชาร์ดเนี่ยเอาจริงเท่าที่ผมเดานะก็คือชอบอะไรกูมีอย่างนั้นนะไม่ได้มีข้อจำกัดตายตัวแต่สิ่งที่เห็นชัดเจนคือริชาร์ดมีรถคลาสสิกมากกว่ารถใหม่ใช่ครับรถใหม่นี่แทบจะไม่มีเลยป่ะมีแค่ GT4 คันนึงแล้วก็มีรถบ้านรถบ้านนะรถบ้านรถต้องมีรถบ้านมันต้องมีรถบ้านบ้างเนี่ยไม่มีรถบ้านเลยเอาดีวากอนก็รถบ้านมึง RS ด้วยไม่ใช่เหรอคันนั้นอ่ะบ้านก็รถบ้าน RS6 รถส่งลูก RS4 รถส่งลูกเนี่ยรถเนี่ยแล้วอะไรเนี่ยซูบารุอะไรน่ะขับ4เทอร์โบป่ะน่ะนี่เห็นนะซูบี้อยู่ข้างบนแต่ละคันเนี่ย generally เนี่ยรถคลาสสิกเยอะกว่ารถใหม่ใช่อาจจะเลิกกว่านิดเดียวแต่ก็เยอะกว่ามีความโน้มเอียงไปทางชอบรถคลาสสิกทำไมมันก็มีหลายอย่างนะพี่อย่างแรกก็คือเราชอบเป็นโดยมากรถคลาสสิกตอนนี้ที่ผมมีเยอะที่สุดคือพวกรถปี 90 เราโตกันมาตอนนั้นตอนเด็กๆเราก็ฝันอยากได้คันนู้นคันนี้คันนั้นเราก็ศึกษาโหมันเอื้อมไม่ถึงสมัยนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นใน Porsche 993 พวก Benz SL Benz 124 อะไรพวกนี้เป็นที่เจ๋งอะสำหรับสมัยนั้นยุคนั้นเราก็เก็บเอาไว้พอวันหนึ่งมีโอกาสเราก็ตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากหารุ่นอย่างนี้สเปคอย่างนี้ถ้ามีมาถูกใจปุ๊บก็ค่อยๆซื้อทีละคันมาเรื่อยๆครับจริงๆไม่ได้ซื้อคนเดียวด้วยผมมีน้องชายที่ทุกคันเราก็หุ้นเงินซื้อแล้วก็ทำรถก็ทำด้วยกันมาครับดันป่วยครับงั้นจริงปกติน่าจะคู่เพราะ2 คนนี้ก็จะไปไหนด้วยกันเป็นพี่น้องเวลาออกทริปก็นั่งคู่กันไปสลับกันขับแต่ส่วนใหญ่นิชาร์ดขับส่วนใหญ่ผมขับมาแข็งผมมาไม่ขับหรอไม่เป็นไรครับพี่นิชาร์ดขับผมดีเว้ยน่ารักมากพี่น้องคู่นี้ไม่มีญี่ปุ่นมีดิซูบารุไงคลาสสิกดีวะคลาสสิกไม่คลาสสิกเหรอซูบารุไม่คลาสสิกเหรอก็มันปี 2000ตอนนี้รุ่นใหม่ขึ้นเลข2ก็ไม่คลาสแล้วไม่มีญี่ปุ่นใช่ไม่มีประมาณ 5-6 ปีก็คลาสสิกให้พี่ดูว่าเหมือนขอให้เก็บไว้นานพอยังไงก็คลาสสิกไม่แต่อันนี้ไม่แปลกคือจะเล่นมั่วยังไงเนี่ยพอมาดูคอลเลกชันแล้วผมเชื่อว่าของทุกคนน่ะมันจะมี common denominator อะไรสักอย่างซึ่งพอเราเห็นแล้วจะรู้สึกว่าเขาชอบแบบนี้แหละเดี๋ยวไปเดินดูดีกว่าได้ครับได้แล้วเราเริ่มมาจากคันนี้ก่อนก็ได้กอล์ฟเปิดประทุนได้เริ่มถามพี่อู๋ดีกว่าอันนี้รถเก่าเหรออู๋เหรอ ไม่เพราะอะไรว่าเริ่มจากคันนี้เมื่อคราวที่แล้วที่ไปลงรถมึงแล้วเราลืมรีวิวโฟล์กแล้วมีคนถามว่าพี่อู๋ครับข้ามโฟล์กไปด้วยข้ามโฟล์กไปด้วยอะไรเงี้ยอันนี้รถเก่าอู๋เหรอคันนี้เป็นโฟล์คคาบิโอเล่คันแรกของผมซึ่งผมชอบทรงมันทุกอย่างแต่ก่อนมันจะมีโป่งมีอะไรฮะมันจะเป็นตัวคาร์แมนพวงมาลัยขวาวันนั้นมันแก้ขวามาแล้วมันขับไม่ดีหมายความว่ามันซ้ายย้ายขวาแล้วมันขับไม่ดีผมไม่ชอบผมก็เลยพอมีควงซ้ายมาแท้ๆมาผมก็เลยขายคันนี้ไปเอาคันนู้นก็คือไอ้คันที่บ้านแล้วคันนี้พี่บันซื้อไปพี่บันก็ไปกลับเป็นพวงซ้ายให้มันขับดีแล้วริชาร์ดก็ปล้นต่อไปถอดชุดโป่งคาร์แมนออกใส่เป็นซีรีส์1
คนที่ทำให้พี่นิวทำ พี่นิวทำ ไอ้นิวท สวยมาก ำไอ้นิวเขาทำแว็กเก่งแว็ก นะครับ เพราะว่าเขาเซียนแว็ก อ่า WAG ฮะแว็ก Volkswagen Group ได้มาจากพี่บัน มาม่ามันช่างดีอะไรเช่นนั้น พี่บันก็บ้านบางกอกถ้าคนเล่นรถคลาสสิกยุคที่ นี้ แล้ว ยุคนี้แหละยุคนี้แหละ ยุควัยรุ่นเนี่ยยุควัยรุ่น แล้ว ไม่ ก็ รู้ มา จัก RVB ครั้นี้เราพูดถึงไปบ้างแล้ว เป็นทาก้าเบอร์ 3 ของประเทศไทย ใช่ทางการเบอร์ เป็นทาก้าคันแรกของโลกครับ ทาก้าคันแรกของโลกใช่ลืม RWB ทาก้าคันแรกของโลก เพราะตอนนั้นยังไม่มี ไม่มีใคร ญี่ปุ่นก็ไม่ ใครทำเลย ไม่มี ญี่ปุ่นไม่ทำทาก้าเลย There's something in the water. I feel it taking over me. It's slowly getting harder to breathe, breathe, breathe. And I don't know what's happening. How did it come to this? มีพี่ไทยนี่แหละ คันนี้เมื่อก่อนเนี้ยผมอยากได้ยอดไลค์ใน IG เยอะไปถ่ายคันนี้แล้วลง ทุกครั้งที่ลงมันจะแบบ เพราะว่ามันลงตัวมาก สีเสืออะไรเงี้ย ฮะจริงๆแล้วสไตล์อันเนี้ยไม่รู้พี่จำได้ป่ะตอนพี่ไปญี่ปุ่นไปหานาไกคนแรกอะมันมีสีดำจอดอยู่ ไอ้ดำล้วนเลย ดำล้วน 964ไม่มีปีก จำได้ คันนั้นนะเป็นอินสปิเรชันให้ทำคันนี้พี่ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ส่วนใหญ่จะมีปีกหมด อันนี้ก็คือตั้งแต่ทำมาลิชาร์ดจะไม่ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรพี่ก็คือเป็นเทนแนนเครื่องตามปกติทั่วไปขับได้เรื่อยๆครับไม่มีอะไร แต่จริงๆจะบอกว่า first in the world เนี่ยไทยเนี่ยเยอะมากนะ ใช่ คันนี้ทาก้าคันแรกของผม 930 คันแรก นอกญี่ปุ่น พี่ชินคันแรก นอกญี่ปุ่น in general ไอ้โต้งเป็น smooth fender คันแรก นอกญี่ปุ่นอีกเหมือนกัน คือทุกอย่างแม่งแรกที่เมืองไทยหมด เพราะว่าตอนนั้นตอนช่วงแรกเราก็ทำเยอะแล้วทำเร็วด้วย มีทำทุก ทำบ้า เดื เลื อน อดอ่ะ ปีหนึ่งท 5 คันนะ เผลอๆพี่อาจจะเป็น 964 เทอร์โบคันแรกของโลกก็ได้นะตอนนั้นอะที่บ้าตักไปนะ ำนอกญี่ปุ่นน่ะเหรอ ไม่รู้นอกอะไร ไม่นอกญี่ปุ่น ในญี่ปุ่นน่ะไม่ใช่แน่ แต่นอกญี่ปุ่นของพี่แน่นอนคันแรก แน่นอนใช่ ค่อนข้างมั่นใจ คันที่ 5 เอง อ่ะ อ่ะ มินิเมื่อกี้เราคุยบ้างแล้วคลับแมน ก็จะเป็นหน้าตัด นี่น่ารักเนาะ น่ารักมาก อันนี้มีนานยังที่ชาร์จอยู่ที่ชาร์จนานยัง อยู่นานแล้วพี่หลายปีแล้วแต่ว่าตอนได้มาเนี่ยก็คือมันต้องทำมันมีผุมีอย่างงู้นมีอย่างนี้แล้วภายในก็ไม่สวยอะไรทำนองเนี้ยครับแล้วก็ อ๋อ นี่ภายในเบิกใหม่เลยเหรอ เอ่อ หมายถึงว่าดิชาทำเองเลยเหรอ ทำ หรือมันมาอย่างนี้แค่บูรณะ ไม่ครับทำใหม่หมดเลยพี่ โอ้โห ภายในนี่คือพี่มานัดทำให้ครับทำให้มาสวยอย่างนี้ได้ สวยว่ะ สวยมากคันนี้สวยมาก กิฟต์มากเลย ผ้าเป็นผ้าเบนซ์นะพี่ ออกผ้าเบนซ์ ผ้าของ190ปี สีสวยด้วย ใช่ครับ เกียร์ธรรมดา คันนี้เครื่อง 1250 ไม่ครับเครื่องเป็นเครื่อง1,300แล้วพี่ อ๋อเครื่อง1,300แล้ว 1,300หัวฉีด โอเค ก็ใช้ง่าย สตาร์ท ใช้ ติด ง่ายประจำวัน อันนี้ ขับ คื เล อย คือได้มาช่วงที่เลนไดฟ์เขาบ้าๆมินิกัน ใช่พี่ช่วงเดียวกันเลยครับ ช่วงนั้นมินิหมดตลาด พูดอย่างนี้คนหาว่าเราปั่น เราไม่ได้ซื้อเยอะ เราแค่ซื้อมินิพร้อมกัน 13 คัน เราไม่ได้ซื้อเยอะ ไม่หมด มินิมีเยอะอ่ะมาต่อทางนี้ ไม่ต้องดูอะไร คืออย่าโซนดิ คือไอ้นี่ไม่เท่าไหร่กลัวแม่งตกมาใส่คันนี้ มันทำร้ายรถลงรถเขาอย่างนี้ เดี๋ยวนะไม่เมื่อกี้ก็คืออ๋อนี่มีลิฟต์รถหลายแบบด้วยนะ ใช่พี่ ใช่ป่ะ ลองไปเรื่อยอ่ะ อ๋อไม่มันจริงๆมันต่างกันก็คือ อันนั้นเป็นลิฟต์จอดรถ อันนี้ตอนนั้นก็คิดว่าเฮ้ยเรามาเผื่อช่างมาเซอร์วิสในบ้านได้อะไรทำนองเนี้ย นี่เป็นลิฟต์ซ่อมรถ ก็เลยเป็นลิฟต์ซ่อมรถแบบสี่ขา แบบน้ำมันหยดใส่คันล่างได้ ใช่ แต่ว่ามันมีที่ที่มันเลื่อนเอาถาดรองน้ำมันใส่ได้ 2 อัน ดังนั้นก็ดี ปลอดภัยในระดับหนึ่ง ปลอดภัยในระดับหนึ่งครับ อ่ะ พูดถึง 2 คันนี้บ้าง เอาคันนี้ก่อนแล้วกันอยู่ข้างล่าง คันนี้เป็นรถที่อยู่ที่บ้านมันตั้งแต่ป้ายแดงครับ โอ้ ฮะเป็นซีรีส์ แครูม 5ปี 91ครับ นี่ first paint ป่ะ ไม่หลายเพนแล้วครับ เพราะว่าเป็นผมใช้ตอนเป็นวัยรุ่นค่อนข้างเยอะมันก็เลย มีประสบการณ์ มีประสบการณ์เยอะ โชนโชคโชน โชคโชนขับไปเยอะขับไปหลายที่ มีประสบการณ์ เคยทำเครื่องพังเกียร์พังทำพังมาหมดแล้วพี่ อันนี้เกียร์ทำมาเกียร์ออโต้ มันมาเป็นเกียร์ออโต้พี่ แล้ววันเนี้ย เป็นเกียร์ธรรมดาแล้วครับ เดิมๆครับพี่เดิมๆ พี่เดิมๆเบื่อมากเลยเดิมๆเลนได้ เดิมๆเนี่ย
ชื่อว่ามี GT4 ใช่ครับ อันนี้น่าจะใหม่ที่สุดถ้าในบรรดารถ ในบรรดา Porsche ใช่ในบรรดา2 ประตูใหม่สุดครับ อันนี้คุณก็ไม่ค่อยใช้นะ จริงๆ แล้ ออก ว ทริปแล้วเหรอ ฮะ ออกแล้ว เคยออกคนหนึ่งครับ นี่ผมก็ชอบแต่พยายามจะแอบมาต้อๆแหละแต่ว่า เขาไหวตัว ใจ ทัน แข็งว่าใจแข็ง ใจ เขาไหว แข็ง ตัวทันเขาไหวตัวทัน ใจแข็งเพราะซื้อรถใหม่มาพี่ เออ ซื้อป้ายแดงมา มีป้ายแดงเลย ก็ขายไม่ลงพี่ ก็แก๊งเราอ่ะเล่นรถคลาสสิกด้วยซื้อรถไปแล้วปุ๊บแม่งขายไม่ลงสักคนเลย เก็บจนแม่งคลาสสิกอ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูอีกโรงรถหนึ่ง ไปข้างนอก อันนี้ไม่มีอะไรนะนี่รถบ้านนะ รถบ้าน ดูดู นี่ก็ เป็น มาอีกส่วนหนึ่งอีกโรงอีกฝั่งหนึ่งเก็บนะครับทางนี้ก็ออกง่ายหน่อยไหม ใช่ ลบ ไม่ต้องยกครับ เพราะว่าตรงนี้มันมีสเปซมากกว่าก็เลยทำเป็นแนวนอน แต่ว่าทำตั้งแต่สมัยที่แบบยังไงยังไม่ค่อยมีเรื่องกระดาษไลท์เลยพวกนี้เข้ามาเพราะผมทำมันนี้มาแบบ15 ปีได้แล้วมั้งพี่ แล้วเรื่องของเรื่องคือเมื่อก่อนน่ะรถจอดอยู่ข้างนอกแล้วฝุ่นมันเยอะ ใช่ ก็เลยอยากจะมีโรงรถที่แบบเหมือน ไม่ต้อง ปิด มาเช็ดรถก่อนออกอ่ะ ใช่ แต่ตอนนั้นเราก็แบบยังไม่มีข้อมูลมากก็เลยทำแล้วมันเล็กหน่อยนึงมันจะค่อนข้างแคบ โอเคนะก็เป็นฟังก์ชันของมันแหละ ใช่ ตอบโจทย์ฟังก์ชัน แต่ว่าถ้าเกิดทำสมัยเนี้ยก็อยากจะทำให้มันกว้างขึ้นมีที่เดินรอบๆรถได้ง่ายขึ้นอะไรพวกเนี้ยอันนี้ก็จะแบบแน่นๆ ส นิด มัย นึง นั้นเราทำเป็นไว้สตอร์รถจริง ใช่ครับ ใช่ไม่ได้มีไลฟ์สไตล์เข้าไปเกี่ยวข้อง ฮะ ในการเก็บรถจริงๆ อันนี้ก็เป็นโมเดิร์นคลาสสิก โมเดิร์นคลาสสิกครับขับได้ทุกวันแอร์เย็นแล้วก็จริงๆรถซื้อมาเนี่ยเพราะออกทริปด้วยพี่ ๆแต่จะบอกว่าคันนี้ออกที่บ่อยสุดแล้วของพิชา เป็นขับสบาย แล้วก็ไล่ตามรถพี่ๆพอได้ สมัยก่อนนี่สบาย แต่เดี๋ยวนี้แต่ละคนไปเครื่องเทอร์โบอะไรกันหมดแล้ว นาทีแล้วเขาไปข้างห เมื่ น้า อเดี๋ยวนี้มันวนครบหลุมนะ ก็กลับมาคลาสสิกหนักกว่าเดิมอีก ครับ อันนี้ก็คือ GTS ตามระเบียบทุกอย่าง เป็น มาครบเซตเซ็นเตอร์ล็อกเซอร์มิเบรกป่ะ ไม่ใช่ครับ อันนี้ไม่ยิ่งดี อันนี้เป็นเหมือนเบส GTS ไม่แต่ว่าภายในไม่ใช่อาคันธาราด้วย ซึ่งจริงๆผมชอบเพราะว่าอาคันธาราพอเดี๋ยวมาใช้ไปแล้วมันเก่าเร็ว ด้าน อันนี้เป็นหนังธรรมดา คือเราขับเยอะกันจริงไง ใช่ ฉะนั้นไอ้ของพวกเนี้ยเราจะใช้แล้วแบบมันจะดูแลยาก คือคันธาร่าบางคันที่ใช้บ่อยๆก็คือกลายเป็นหนังกลับแบบ มีรอยมือ ของห อะ มาขอโทษนะวันถึงต้องใส่ถุงมือแต่ว่าคันนี้ 997 GTS เนี่ยเป็น Porsche รุ่นแรกไม่ใช่รุ่นแรก 928 GTS รุ่นแรกแต่ว่าเป็น991รุ่นแรกที่ใช้ชื่อ GTS ใช่ ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของตระกูล GTS ใช่ครับ หันมา อ่ะ สีคล้ายเดิม แต่มีหลังคาแข็ง ทำไมสีเหมือนกันนะ จะให้ตอบว่าไงดี พี่สังเกตไหม RV ทุกคันสีจะไม่เหมือนกัน อ่า ในเมืองไทย อ่า สีที่ผมชอบของพวกพี่ๆทำมากันหมดแล้ว มึงก็เลยจะยึดสีนี้เป็นของมึงเอง คิดนานมากกว่าจะได้สีสวยๆไปหมดแล้ว สีที่เราชอบไปหมดแล้วเราก็ไม่อยากไปซ้ำกับพี่คนอื่นด้วยไงเราก็เลยเราชอบสีนี้ก็ทำสีนี้อีกคันก็แล้วกัน เป็นแบ็คเดทจาก964 ใช่ครับ คันแรกเหรอ ไม่แรกครับ แต่ว่า อืม คันนี้ก็พี่อู๋ก็น่าจะอธิบายอะไรได้ เออ ได้อีกรถเก่าพี่อู๋ เอารถเก่าอีกแล้วเหรอมึงแบบอะไรเนี่ยมึงหลอกขายเพื่อนทุกอย่างเลยนะ ดีนะเนี่ยที่กูไม่มีอะไรเก่าๆมีแต่ของไอ้อูโร่เต็มบ้านเลย ตกใจนะว่าจะไปพูดเรื่องอื่นเก่าๆไม่ได้พี่ไม่ได้ พี่จำคันนี้ไม่ได้เหรอ คันนี้แล้วกับพี่ปิ๊บ โคโรเรส Coral Red 964 ซื้อให้เมีย ซื้อได้เมียมึงเสีย เมียขับไปทำงานแล้วเมียก็ท้องขับไม่ไหว เสร็จกูขาย รถกับพี่ปิ๊บรถ AS แล้วมันจริงๆรถเดิมๆมันนี่เป็นสีแรด้วยนะ สีแร โคโร Coral เร Red สเหมือนจะเป็นเพนทูแซมโปเลย มันคือเพนท์ซัมเปิลของสมัยนั้น Coral Red เนี่ยมันจะเจ๋งมากคือมันไม่แดง แล้วมันก็ไม่ใช่ Ruby Star ไม่ใช่ Ruby Stone มันจะออกแดงชมพูเมทัลลิกนิดๆแบบ Coral Red อ่ะลอง คันนี้รถมาค่อนข้างสมบูรณ์ลิชาร์ดมันไม่ต้องทำรถอะไรเยอะ คือมาทำอายุบีกับพ่นสีอย่างเดียว ก็พ่นสีพี่แต่ว่ามันก็อีกกับเพราะว่าผมไม่อยากได้เกียร์ธรรมดา เพราะว่าแอร์คูลผมว่าเกียร์ธรรมดามันขับสนุกกว่าเกียร์ ใช่ ชิปเยอะ แล้วก็พี่ชินไปรู้มาว่ามีที่หนึ่งที่เขายังขายเครื่องกับเกียร์อยู่ ซึ่งตอนที่คนเนี้ยจะมาขายให้พี่ชินน่ะพี่ชินบอกราคามันไม่สมเหตุสมผลเลยมันแพงไป เวลามันก็ผ่านไปสัก 4-5 ปีอะไรประมาณเนี้ยผมก็บอกผมอยากได้เกียร์ธรรมดาพี่ชินก็บอกเนี่ยมีคนเนี้ย
ขายอยู่ คือราคาเดิมอ่ะ 4-5 ปีผ่านไปมันเลยโอเค ราคามันขึ้นมันเลยโอเค ราคาตลาดโลกมันขึ้น ใช่ แล้วพี่ชินก็กลับไปคอนแทคกับคนเนี้ยว่ายังของยังอยู่ไหม เขาบอกยังอยู่ยังขายราคาเดิม ก็กลายเป็นว่าราคาถูก เหมาะสม ได้ราคาเหมาะสมได้ราคาเหมาะสม เกียร์ใช่ไหมเกียร์ ไม่ใช่ทั้งเครื่องทั้งเกียร์เลยครับ ก็เลยเอาทั้งเครื่องทั้งเกียร์ของคันนั้นมา โอเค คันเนี้ยก็เป็นคันแรกของ RWB ที่เกิดใน อ๋อ คันนี้เป็น คันนี้ตัดที่ Dash Raven Dash คันนี้ประกอบเสร็จขับออกมาจาก Dash Raven โอ้ Dash Raven 3 คันนี้ประกอบจนเสร็จที่นั่นแล้วออกมาแค่ทำสีปิดโป่งจบ แต่ตัดเปิดประกอบออกทีวีค คน น จริงด้วยใช่ ใครที่เคยไป Dash Raven 3 ก็จะจำได้ว่าตอนนั้นของนากายจะอยู่ข้างหน้าเลย ปีนั้นน่ะคนที่มาดูนากายน่าจะเยอะกว่าคนที่มา จึงบอกว่าคือปีนั้นมันอยู่ดีคนเยอะขึ้นมาเพราะคนมาดูนากายตัด แต่ แบบ ถ้า นี้ คนไม่เยอะเนี่ย Dash ก็นอกจากครั้งแรกนี่ก็ไม่เคยลดต่ำกว่า100 คันนะ รถไม่เคยต่ำเพราะรถพวกเราเองไปจอดก็100 คันแล้ว จะไปต่ำกว่านั้นได้ยังไง ผมไม่เยอะ จริงๆในชาร์จเพิ่งออกทริปครั้งแรกคราวที่แล้วป่ะ ใช่เพิ่งออกทริปครั้งแรกครับพี่ก็คือคันเนี้ยตอนแรกพอทำเสร็จมาเนี่ยด้วยที่มันเป็นล้อ 17 ด้วยแล้วมันเตี้ยมากไปไหนมันก็ปูดหมดเลยก็เลยแบบเป็นคันที่ใช้น้อยที่สุด ก็เลยตอนนี้มันมีพวกซาฟารีก็เลยยกให้มันสูงที่สุดให้มันลดได้ยกขึ้นมา4 เซน นี่สูงสุดทำได้ ใช่ เป็นช่วงล่างเป็นอาราคาซ่าอยู่เลย ไขขึ้นมา ไขขึ้นสูงสุดไขขึ้นมา สูงสุดแต่ยังตั้งสูงได้ แต่ตั้งศูนย์ได้ง่ายกว่าเดิมอีกพี่ อ๋อ เพราะมันตรงเลยไม่มี ทริปคราวที่แล้วเป็นไงบ้าง ดีมากพี่ก็แฮปปี้มากๆเลยทริปไปน่าน ไปน่านได้ อัน เว้ย นี้ก็เดิมๆไม่เยอะเยอะเลยหรอกแต่เนี่ยคือเครื่องไปเต็ม ไม่ทำเครื่องเหรอ ทำพี่ เนี่ยเห็นป่ะ ไม่ต้อง แต่ ถาม แต่อะไรนะผมไม่รู้ต้องถามพี่ชินเป็นคนสเปคให้หมดเลย ก็จะเป็น 3.6 เหมือนเดิม ช่วงล่างเต็ม เครื่อง นี่ใส่ทีวีนะ 3.6 ITB Motec เออแค่ เบร คัน ก นี้ หน้าอัปเกรด แค่ เบาะ Motec สปอร์ต เนี่ยสไตล์ เดคาโลเอแปด อ่า ไอ้นี่ สไตล์ RWB พวกเรา ใส่ที่ไม่ใช่ ไม่ใช่ แต่เครื่องก็เต็ม ข้างในก็เต็ม ใช่ป่ะ โมเทคครับ โมเทคดีพี่ ข้างในก็เต็ม คือดูอย่างเงี้ย ข้างในเต็ม แต่คลีน สวยมากโอเคสวยงามครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันเป็นอีกหนึ่งคันที่ผมว่ามันลงตัวและสวยมากๆ นี้ก็ 993 ใช่ครับ เดิม เดิมอันนี้เดิมจริงๆ อันนี้เดิมจริงๆมันเป็นอันนี้ไม่มีอะไร ก็หลอกว่าเดิม ไอ้นิกกี้บอกเดิม เดิมคือเบาะเดิม กูงงมากกับคำว่าเดิมกูเลยต้องไปเปิดดิกใหม่แล้วคำว่าเดิมมันคืออะไรวะอ่ะโอเค นี่ดู แต่คันนี้เรียบร้อยเดิม นิชาเพิ่งได้มาไม่นาน ได้มาไม่นานก็หลายปีแล้วพี่ เฮ้ยคันนี้ก็เกียร์ธรรมดาอีกเหรอ ใช่พี่ ถ้ามึงเป็นหาเกียร์ธรรมดามาจากไหนเนี่ย อันนี้มัน10 คันนี้ผมได้มาปี 2015 ได้มา 9 ปีแล้วพี่ ปี ใช่จำได้ว่าก็ไม่ ใช่ เดี๋ยวนะถ้าพี่จำไม่ผิดไม่ได้มาจากเชียงใหม่ใช่ป่ะ คันนี้มาจากเชียงใหม่ครับ สมองกูนี่แม่งบางทีกว่ากูตกใจนะ สำหรับ ถ้าเรื่องรถอะครับก็ไม่มีอะไรสวยงามอันนี้ Arena Red อารีนาเรส C2 ครับ เกียร์ธรรมดา C2 เกียร์ธรรมดา วาริโอ วาริโอครับ วาริโอ Ram นี่ก็ ด้วย คือวาริโอแรมก็คือเป็นเครื่องปีสุดท้ายของ ปี 993วาริโอแรมก็คือ VTEC ใช่ ก็คือ VTEC นั่นแหละ Porsche เป็น VTEC ของ แล้ว Porsche นั่นแหละ จริงๆสีอารีนาเรสเนี่ย ออกมาพร้อมกับวาริโอแรม อ๋อเฉพาะเลยเป็นแบบตอนนั้นเป็นเหมือนสีขายอ่ะใช่ไหม เป็นสีที่เอามาเปิดตัววาริโอแรม อ่าเพราะ ก็ ว่า คือ อันนี้คือจริงๆ เมื่อก่อนมันไม่มีจุด 1.2 ไงแต่อันเนี้ยมันก็คือจุด 2 แหละ ฮะ ใช่ไหมเหมือนแบบเป็นมาร์คทูอ่ะ ใช่ มีการปรับเปลี่ยนเครื่องครั้งใหญ่เพราะว่าถ้าเป็นเครื่องก่อนหน้านี้จะไม่ใช่เป็นวาริโอแรม แล้วหลังๆพอเช่ก็ฉลาดไงพอออกมาปุ๊บก็เปลี่ยนไฟท้ายสักนิดนึง เปลี่ยนนั้นสักหน่อยนึง แต่ว่า ยังซื่อๆอยู่ ยังเสื่อมๆอยู่ ยังซื่อๆอยู่ บอกก็ไม่ต้องเปลี่ยนนี่มันดีอยู่แล้วก็เปลี่ยนแค่เครื่องมันก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาในการมาร์เก็ตติ้งขึ้นไปเยอะก็สวยงามฮะ993นี่ก็เป็นหนึ่งคันที่ผมอยากได้ คือยังไง993มันก็ขับดีกว่า964พูดตรงๆนะแต่ว่าบางคนก็อาจจะรู้สึกว่า964มันคลาสสิกกว่าแต่993ผมว่า คือ มัน ถ้า ก็ ไม่ ดูดี เทียบเรื่องภาพลักษณ์ความรู้สึกรถนิยมเนี่ย performance Porsche ยังไงรุ่นใหม่กว่าก็ดีกว่าเสมอ เพราะว่า993เนี่ยที่มันอัปเดตเยอะที่สุดจาก964เนี่ยคือเรื่องของช่วงล่างเป็นถ้าจำไม่ผิดนะ double
เป็น independent suspension หน้าหรืออะไรสักอย่างมิชโบนอะไรเงี้ย ได้ตัดออกแน่ ใส่เข้าไปแล้วไป Google ดูแล้วบอกว่าผมพูดผิดหรือผมพูดถูก ได้ตัดออกแน่ เพราะว่านั่นคือสิ่งที่มันต่างที่สุด โอเคนอกจากรูปลักษณ์อะแต่ว่าก็คือการดีไซน์ช่วง จำ ห ได้ น้า ใช่มันมีอะไรสักอย่างเกี่ยวกับ ใช่ใช่ แต่ว่าไม่ใช่ พวก geometry อะไรต่างๆ ไม่ใช่ดับเบิลวิชบนแต่น่าจะเป็นวัฒนศาสตร์ ไม่อันนั้น รุ่นแรกอะไรสักอย่าง ดับเบิลวิชโบนไม่ใช่ เป็น แต่ว่า แบบ ปีก รุ่นแรกน่าจะประมาณ ปีกลบอิสระ โอเค เขาเรียกหรือเปล่า ไม่ใช่ผมไม่ใช่เป็นภาษาศาสตร์แล้วมาอันเนี้ยมันก็เป็นนักภาษาศาสตร์หน้า เดี๋ยวไปเสิร์ชดูแล้วค่อยว่ากันเชื่อกูเถอะ ใครตอบถูกแจกรถพี่เต้น จริงแค่พี่เต้นพาไปเลี้ยงข้าวก็เจ๋งแล้ว ไม่ใช่รอบมัน ย้าย อยู่ ค่ายย้ายค่าย ย้ายค่ายเป็นค่ายกังหันลมไอ้คันนี้วิทยุคุณเด็ดมากเลยนะ ใช่ครับแต่ได้มาอย่างนี้ครับ ได้มาอย่างนี้เลยเหรอ ใช่ เป็น ครับ แมคกินทอส2ดิน ฮะ คันนี้ หมายความว่า เป็น เจ้าของเก่าครับทำไว้อย่างสวยงาม ผมไม่รู้เอา เก้า E9 อ่ะนี่รถคุณปะเนี่ยไม่ใช่นะ ไม่ใช่ รถผมอยู่ไอ้แก๊ปมีแบบไม่กลัวคันนี้คือ BMW E9 E9 ครับ 3.0 CSI ครับ CSI เป็น injection แล้ว มันต่างกับ CSL ยังไงครับ CSL ตัวถังอลูมิเนียม ใช่ อ๋อเป็นไลท์เวท เป็น lightweight คือ IS อ่ะ ไลท์ คือ IS ใช่แล้วไอก็เป็น injection เป็นกล่องโบราณอยู่อันนี่ก็ยังเดิม หัวฉีด ๆหัวฉีดฮะ คันนี้เขาเรียกว่าถ้าภาษาเราเขาเรียกว่ามาม่าไม่ ใช่ ต้อง ครับ ปรุงถูกไหมก็คือสีเขาทำมาสวยงามหมดแล้วเราก็ ใช่ แค่มา maintenance ตาม ใช่ครับโชคดีว่าเจ้าของเก่าเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักที่ให้ผมมาแล้วก็ทำทุกอย่างมาอย่างดีรถก็ยังสวยได้ถึงทุกวันเนี้ยอยู่กับผมมา 2011อ่ะพี่นี่ก็ 13 ปีแล้ว เนาะเข้าบ้านนี้มึงไม่ต้องคิดจะออกเลยนะ ไป อยู่ไป อยู่ไป โอ้แล้วคันนี้ใช้คันนี้ก็ใช้ ขับเรื่อยๆพี่ไปเรื่อยๆนี่เมื่อไม่ใช่ปีที่ผ่านมาปีก่อนที่ผ่านมาก็ขับไปอมตะนะพี่ โอ้ ขับไปขับ คื กลั อบ บ้านบางกอกเนี่ยเขาจะมีงานคลาสสิกคาร์โชว์ทุกปี ใช่ เขาก็จะโคกับที่อมตะสปริงฟิลด์ ใช่ แล้วก็ขายของให้พี่บันมา ก็ ฮะ ก็ สนามกอล์ฟเราก็เอารถไปช่วยๆกันทุกปี ฮะ แต่ตอนนี้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว ใหญ่ขึ้น ไม่ต้อง เป็นงานที่ใหญ่ เรไม่ต้องช่วย มาก แล้วเราไปเดินพูดเล่น ขับไปดูเข้ามาต่อ ฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน คันนี้เป็นยังไงพี่ชาร์ตคันนี้ เป็น ผมว่ามีคุณค่าในจิตใจเยอะที่สุดไหม เยอะที่สุดในบ้านนะครับเป็นรถที่พ่อผมซื้อมาตั้งแต่ปี 8 ต้นๆแล้วก็อยู่ในบ้านมาตั้งแต่ตอนนั้นก็นี่ก็น่าจะประมาณ 40 ปีแล้วครับที่อยู่ที่ คือคันนี้อยู่ในบ้านลิทานมา 40 ปี ใช่ หัดขับรถกับรถคันนี้หรือเปล่า ไม่ได้หัดพี่เพราะว่า สมัยนั้นมันก็นะ สมัยนั้นมันก็ยังมีมูลค่ามีอะไรพวกนี้อยู่เราหัดกับอีกคันหนึ่ง วันนี้ไม่ได้มี มันกลับมา แล้วก็ อันนี้คือซีรีส์7ถูกไหม ใช่ ซีรีส์ พี่ 7 ซีรีส์ ตัวที่ 2 ใช่ไหม 7ไม่ซีรีส์7ตัวแรก ใช่ไหมนี่คือแชสซีแรกของซีรีส์7เลย ชัสซีแรกของซีรีส์7เพราะก่อนชัสซีแรกเป็น E3 E3 ซึ่งเป็นเหมือน E9 ใช่ แต่ว่าเป็น4 ประตู 4 ประตู ฮะแล้วนี่เป็นซีรีส์7ตัวแรกเป็น E23 อันนี้เป็นก่อน Minor Change ด้วย นี่มันสีเดียวกันหรือเปล่า ไม่คนละสีครับ อ๋อ ฮะใกล้เคียงกัน อันนั้นน่าจะอาเซอร์บลู อันนั้นจำชื่อไม่ได้ Acer จะเป็น Blue เป็นอันนี้ฟิอร์ดบลูครับ เกียร์ธรรมดาอีกแล้ว ไม่แต่อันนี้เกียร์ธรรมดามาอย่างนี้เลยใช่พี่ มาอย่างนี้เลย สมัยนั้นไง สมัย พี่ นั้น อ๋อใช่เพราะสมัยนั้นเกียร์ออโต้ก็มีไม่ใช่เหรอ มีแต่ว่าคันนี้มันเป็น เกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดายนต์ตะกิดเป็นคนเอาเข้าด้วยพี่ อ๋อเหรอนี่รถยนต์ธุรกิจเลยเหรอ ใช่ ว้าวอย่างเงี้ยคือสำหรับผมเป็นรถที่มีมูลค่าเยอะที่สุด เพราะว่าเป็นรถที่มันไม่สามารถจะรีพีทได้ ต้องเป็นคนโชคดีเท่านั้นคือมีพ่อที่ชอบรถแล้วเก็บไว้ให้จนกระทั่งลูกชอบรถแล้วก็ส่งต่อ ผมไม่มีนะพ่อขายเปลี่ยนไปหมดเลย ไม่มี กูขายของพ่อไปหมดเลย คือรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้เก็บซ้ำไปจะคันก็ได้ก็เท่แล้วอะไรเงี้ยรถพ่ออะไรเงี้ยไม่เคยเก็บเลย อ่ะ มาถึงคันนี้ W ตองหนึ่ง ต้องหนึ่งครับ คันนี้จริงๆแล้วที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือว่า 2 คันนี้ปีเดียวกัน ปี 1971 ด้วยกัน คันนี้ที่ชอบเพราะเป็นคนดีไซน์คือพอลบรัก
ไม่รู้จัก แบงค์ สารภาพ แบงค์มาก ไม่เป็นคนฝรั่งเศสพี่แล้วอย่างที่สองพอบราก็ทำรุ่นนี้ออกมาสวยมาก แล้วพอบราก็เป็นคนดีไซน์ E23 ด้วย E23 E24 ก็พอบราก็เป็นคนทำ เล่าให้ฟังหน่อยเพราะว่าพี่จำได้ที่ชาบอกคันนี้ไม่ใช่มาม่า ไม่ใช่ครับ คันนี้ก็คือว่าเขาเคยรีสตอร์มาแล้วก็รถอาจจะเสียหรือยังไงก็ไปจอดอยู่ที่อู่นานจนแบบมีฝุ่นจับเคลิบเลย แล้ววันหนึ่งก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งก็พาไปเจอเข้าแล้วพอดีผมหารุ่นนี้อยู่ก็เลยเอาคันนี้มาบูรณะมาซ่อมใหม่ บานไฟ ทำไมถึงหารุ่นนี้ มันมีรายละเอียดเยอะที่ชอบพี่อย่างแรกก็คือว่ากระจังหน้าเล่นรถคลาสสิกก็จะรู้ว่าต้องหนึ่งถ้าก่อนที่จะเป็น V8 เนี่ยกระจังหน้ามันจะผอมแล้วสูง แต่ว่าพอเป็น V8 ปุ๊บกระจังหน้ามันก็อ้วนแล้วก็เตี้ย เป็น V8 ใช่แล้วผมว่ามันดูลงตัวมากเลยมากกว่า รุ่นแรกๆเป็นอะไร Inline 6 2 เป็น Inline 6ครับเป็น Inline 6แล้วอันนี้เหมือนเขาทำมาเพื่อตลาดอเมริกา คือหลายคนก็บอกว่ารุ่นนี้เป็นคู่แข่งของ Rolls-Royce ในสมัยนั้น เพราะ Rolls-Royce ออก Corniche มา ก็เลยเบนซ์ก็เลยเอาพยายามมาวันนี้ใส่เครื่อง V8 เพื่อที่จะแข่งกับ Rolls-Royce แล้วก็เป็นรถที่ทำด้วยมือเหมือนกัน คันนี้ก็แล้วไงแล้วทำนานไหม นานนะครับเพราะติดโควิดพอดี เข้าไปก่อนช่วงโควิด แล้วก็ ยาวเลย ก็เลยยาวเลยเพราะโควิดคนก็ไม่ค่อยทำงานนู่นนี่นั่นอะไรก็สั่งยากขึ้นอะไรประมาณเนี้ย งั้นแสดงว่าคันนี้ก็ล่าสุด ล่าสุดเพิ่งทำเสร็จได้สัก 2 ปีเองครับ สวยนะพี่ชอบมากเนี้ยเท่มากเมื่อวานนี้เพิ่งขับมาพี่ชาเพิ่งขับมา พี่ไม่ใช่คนเดียวที่ชอบ เออ พี่เป็น มึงไม่ต้องหวังหรอกเขาไม่ขายไงอยู่ในนี้มึงไม่ออกอยู่แล้ว ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ ระวังเขาตมไว้เถอะ ไม่แต่จะบอกว่าคันนี้มันไม่ใช่แค่ริชาร์ดชอบพี่ชอบผมชอบนะ เออ เป็น bucket list most common bucket list ของดาราฮอลลีวูด มันเท่มาก มีทุกคนต้องมีคันนี้ ไม่ก็เมื่อวานเนี้ยไปเลนร้าย W111 นี่ทุกคนแม่งต้องมี คือเมื่อวาน ลองไป นี้ รีเสิร์ชดูดิ เมื่อวานเนี้ยริชาร์ดขับไปเลนร้ายแล้วแบบยังแบบเชียดแม่งแบบมันดูแล้วมันเป็นชายมากอ่ะ ต้องสอบมันแม่งยังไม่เป็นยังไงเลย เชียดแม่งแบบมันดูแล้วมันเป็นชายมากอ่ะคือไม่ใช่เขาดูเป็นชายนะ คือมันเท่อะ มันเท่อะมันดูแบบดูดีอ่ะ คือเอาว่ามีตังค์แล้วมีรสนิยมแม่งต้องมีรุ่นเนี้ย โอ้ย นี่ไม่ได้ปั่นราคานะไม่ได้ปั่น อย่าพึ่งสิอยากได้ ที่ผมว่ามันดีไซน์มันสวยดี ก็เลยชอบ ลง มาก ตัวขับสบาย ขับสบายไป ส เรื่ ปอร์ตแบบ อย คุณชาย ๆนะฮะนุ่ม อวทม แต่ช่วงแรกไม่ใช่ถุงลมใช่ป่ะ ไม่ใช่ครับ มันมีไหมมีเป็นรุ่นถุงลมไหมเหมือนเมื่อก่อนนี่มัน มีพี่มันมีเป็นช่วงล่างไฮดรอลิก อันนั้นจะเป็น 112 จะเป็นอันนั้นหายากอีกเหมือนกัน แต่ว่าอันนั้นจะเป็นเครื่อง 6 สูบทรงนี้เครื่อง 6 สูบ อ่ะ แล้วก็เป็นอภิบันมีคันนั้นอยู่ไม่รู้เต็มไม่รู้นะฮะอภิ ที่ บั มัน นเป็นเปิดแล้วมันมีเปิดประทุนด้วยใช่ป่ะ เปิดประทุนก็มีครับ ใช่ คูปสวยกว่าเนอะเป็นสได์ แล้วแต่ชอบนะ อะไร พี่ ก็ได้ขอให้มีอะ แต่ที่ ขอให้อยู่ในโรงรถผมมันดีทั้งนั้น ที่ในเมืองนอกอะที่มีค่าที่สุดคือเปิดประทุน ใช่ ไปแอบดูเบนซ์คันอื่นต่อไหม แว๊บ ปูนเบนซ์บ้าง อันนี้ ใช่ครับ ก็ชาวฮูดฮีโร่ ใช่เป็นชายวุฒิฮีโร่ รุ่นกัน แต่ตอนนั้นพี่เต้นเขามีฐานะแล้ว ๆไม่ใช่ ทำงาน ตอนนั้นแค่ดู หาตังค์เป็นแล้ว แค่ดู 300e ก็น้ำลายหกแล้ว300e ปิดประทุนอ่ะเมื่อก่อนไม่ถูกนะเว้ย ไม่ก็ใช่ ใช่ป่ะ มัน ใหม่ๆ คือ อะ เมืองไทยมันหายากมาก เออ มันมีน้อยมากแล้ว ใช่ รถใหม่ก็เข้ามาแพงใช่ เมื่อก่อนเนี้ย300 CE เนี่ยพี่ว่า ฮะ มันโคตรเท่เลยอ่ะ แล้วก็เปิดประทุนก็มีแต่น้อย พี่เคย น้อยมาก พี่เคยไม่ใช่ว่าเคยขับ300 CE สีดำเปิดประทุนอยู่คันหนึ่งเขาให้มาเพื่อนพ่อเขาให้มาขับเล่นอยู่ที่2 อาทิตย์โคตรเท่เลยแล้วก็ได้แค่นั้นแหละ จีบสาวไปได้กี่คน ก็เท่าที่ได้อะเท่าที่มีเวลา 2 อาทิตย์ก็ 14 วันนะพี่ นับไม่ทันแล้วบ้าแล้วโอเคนั่น DSL เติม SL 500 อันนี้ตัวหลังไหมเนี่ย ใช่ครับ เป็นปีแรกของตัวหลัง นี่อันนี้หลังคาฮาร์ดท็อป ฮาร์ดท็อป ใช่ปะ ฮาร์ดท็อปแล้วก็มีซอฟต์ท็อปอยู่ข้างใน โอเคหมดยัง น่าจะลดหมดแล้วพี่มีเท่านี้แหละครับ ก็วันนี้ดูกันพอปากคำคอคำถามสุดท้าย ซึ่งผมเชื่อว่าคนเล่นรถทุกคน มีคำตอบอันนี้อยู่แต่ไม่ค่อยอยากตอบเวลาโดนถามตอนนี้มึงทำรถอยู่กี่คันที่ไม่อยู่ที่บ้านพูดหน่อย พี่จะไม่เชื่อผมว่าตอนนี้อยู่ครบ ทำจริง อยู่ครบ เฮ้ยนี่มึงยังถูกลอตเตอรี่นะเนี่ย ใช่ สำหรับคนเล่นรถคลาสสิกนี่แม่งคือ Holy Grail นะ ใช่ใช่ อ๋อ กูจะมีรถอยู่บ้านทุกคัน กูต้องทำแม่งให้เสร็จให้หมดสักวันหนึ่ง เออ ใช่ตอน ผ่านมา 20 ปี
จริงๆต้องตบมือให้นะ นี่ ใช่ ความฝันอันสูงสุดของคนเล่นรถคลาสสิกคือรถอยู่บ้านครบทุกคัน แต่ก่อนหน้านี้มันก็ไม่เคยอยู่บ้านครบเลยพี่มันก็เพิ่งปีนี้แหละพี่เพิ่งปีนี้เพราะก่อนหน้านี้คันนู้นทำเครื่องคันนี้ทำอะไรแล้วมันก็เริ่มบ่นไป อย่างRWBผมอ่ะก็ทำเครื่องมาสักพักหนึ่งแล้วนี่เครื่องก็เริ่มรั่วอีกแล้วผ่านมาเท่าไหร่10 กว่าปี ก็ประมาณนี้แหละมันก็ ตาม อยู่ได้นาน มันก็เป็นใจเข้ามันก็เป็นอย่างเงี้ย เพราะเราเก็บรถนานเนี่ย ฮะ โอเคก็ขอบคุณริชาร์ด เก็บนานเพราะไม่มีใครมาซื้อไปสักที ไม่ตอนนี้เก็บที่เหลือนี่คือส่วนตัวนะก็คือที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็คือเก็บแล้วเก็บจริง ผมพร้อมขายนะ เก็บจริงผมเก็บจริงจนกว่าวันที่ผมจะพร้อมขาย พูดอะไรเนี่ยบางทีต้องอัดเทปมีวิดีโอกลับมาไล่ดูเฮ้ยพี่พูดงี้ไม่เหมือนกัน หรือเขาพูดไปแป๊บนึงเขานึกออกเฮ้ยเดี๋ยวกูดิ้นไม่ออก ไม่แต่พี่เต้เป็นคนสอนพวกเรานะว่าเงินมาผ้าหลุดอะ เงินมาผ้าหลุดคำนี้แหละ แต่ไม่รู้นะไอ้นี่ว่าเพราะไอ้นี่ผ้ามันหลุดตลอดมาอยู่ที่มึงก็สองผ้าแล้วอะ เฮ้ยยังมาหัวเราะโอเคนะตามนั้นแหละ บางคันน่ะยังไม่เห็นรถเลย ไปแล้ว เฮียซื้อมาอยู่บนสไลด์เพื่อนแม่งโทรมาปล้นยังไม่ถึงบ้านเลยแบบมันเกินไปอ่ะบางคันอ่ะ มีแย่กว่านั้นพี่ไปได้รถมาบอกโอ้นี่คันนี้กูจะเก็บทำไม่ถึง3 วันไอ้นี่พาคนมาซื้อไปเลย ยังไม่ได้ทำเลยรถขับแค่จากบ้านไปปากซอยแล้วกลับมาทีเดียวยัง เงิ ไได้ นมาผ้าหลุดไง เงินมาผ้าหลุดจริง เฮ้ยกูเพิ่งได้มากูไม่ขายเขาให้เท่านี้พี่เอาไหม ๆเอา จริงเหรอ ก็ขอบคุณริชาร์ดที่ ขอบคุณ พาม าก เรา ยินดีครับมา พี่ ชมรถนะครับ เพราะว่าลงรถแต่ละคนก็เป็น private เนาะก็ขอบคุณมากที่มาให้เราดูว่ามีรถอะไรที่รัก แล้วก็เรื่องราวแต่ละคันเป็นยังไง อยากไปดูลงรถใครก็ลองถามดู ไปได้ก็ไป แล้วก็คำถามที่ไม่ควรถามคือลงรถนี่อยู่ไหนขอมาดูได้ไหมไม่ได้ครับมันเป็นของส่วนตัวเขา ครับ เหมือนไปขอดูห้องนอนเพื่อนเงี้ยไม่ดี ครับ โอเค โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่สิครับ